สวัสดีครับ CHM นะฮะวันนี้มาอันบ็อกซ์กับรีวิวลอกอีกแล้วนะฮะก็เป็นลอกตัวใหม่ที่เพิ่งได้มาเลยนะครับจากคุณชูก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงครับวันนี้ก็อันบ็อกซ์เจ้า Steed Limited SVTW 1000S XH นะครับข้างในมีอะไรบ้างนะฮะเปิดกล่องกันเลยชวบตามสไตล์ลอกทั่วโลกนะฮะก็มาพร้อมกับเอกสารนะครับมาดูกันเอกสารนี้ก็เป็นแบบเหมือนคำเตือนนะฮะว่าให้ล็อกฝาลอกดีๆนะก่อนจะไปใช้งานอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันหลุดหายไปนะครับ SLP นะวันนี้ก็เป็นแมนนวลนะฮะการใช้งานท้ายก็จะเป็นพาร์ทลิสต์นะครับรวมถึงใบรับประกันนะครับก็พาร์ทลิสต์ว่าเฮ้ยลอกตัวนี้ใช้อะไรบ้างประกอบยังไงนะฮะใช้พาร์ทตัวไหนก็สำหรับคนซ่อมนะให้เราไม่ซ่อมอยู่แล้วเราเสียส่งให้คนอื่นซ่อมนะไม่ซ่อมเองนะซ่อมเองลำบากก็นี่ก็ใบรับประกันเนาะที่พูดไปก็มีอีกอย่างหนึ่งในนี้ก็จะมีเขาเรียกอะไรนะที่ป้องกัน real seat ฐานลอกนะครับก็นี่เลยนะฮะเขาใส่มาอย่างนี้เลยนะนี่คือมาจากญี่ปุ่นอย่างนี้เลยนะเพราะว่าคุณชูเขาสั่งเพื่อนที่อยู่ญี่ปุ่นซึ่งบินมาเยี่ยมพ่อตาแม่ยายเขาที่ประเทศไทยนะครับพ่อตาแม่ยายเขามาเป็นครูสอนภาษาญี่ปุ่นเขาฝากสั่งมาให้ผมเป็นของขวัญในรอกนะครับก็มาพร้อมกับถุงลอกนะครับถุงลอกหนาเลยจริงๆมันเหมือนสตีลลิมิเต็ดเลยนะมันให้มานะครับก็ข้างในก็เป็นรอกนะฮะนี่คือพระเอกของเราณวันนี้นั่นเอง Steed Limited SVTW 1000S นะครับต้องมี S ด้วยตัวนี้เพราะว่าเป็น Shallow Spoon คือสปูนตื้นนั่นเองก่อนอื่นเลยก่อนจะไปพูดถึงสเปคเรามาพูดกันก่อนว่ามันต่างยังไงกับ Steed Limited ทั่วไปส่วนที่ต่างนะครับก็มีแขนลอก Steed Limited ทั่วไปแขนลอกเป็นสีดำนะครับสปูนที่ต่างกันตรงนี้จะเป็นปูนตื้นแล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวลอกถ้าเป็นตัว Limited ทั่วไปจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ฐานตรงนี้ถ้าเป็น Limited รู้สึกว่าจะเป็นสีแดงนะฮะแล้วก็มีรหัสตัวลอกอยู่นะครับนี่คือส่วนที่ต่างภายนอกมาพูดถึงสเปคกันบ้างนะครับเริ่มจากสปูนนะครับตัวนี้เป็น SV Boost Shallow Spoon ตัวแรกของไดว่านะครับอีกตัวที่ทำออกมาก็คือ Alpha สาเหตุที่เขาทำเป็นสปูนตื้นเพราะเขาบอกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องใช้สายที่เยอะเกินไปเราใช้เท่าที่จำเป็นก็พอเพื่อให้น้ำหนักโดยรวมสปูนหลังจากใส่สาย N หรือสาย PE เข้าไปแล้วน้ำหนักมันเบาที่สุดมันจะทำให้ตีเหยื่อได้ดีขึ้นแล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้นอย่างที่2รอบอยู่ที่ 8.5 ซึ่งเป็นรอบที่เร็วที่สุดตั้งแต่สตีทเคยทำมาสาเหตุที่ทำรอบเร็วนะครับเขาบอกว่ามันทำให้ปลาแบสเกิดความสนใจมากกว่าโดยการที่เพิ่มจังหวะในการตีเหยื่อเก็บเหยื่อแล้วก็คว้างออกไปใหม่ได้ถี่ขึ้นมันทำให้ปลาแบสสนใจและจะกินเหยื่อได้ง่ายขึ้นแต่ว่าเรามาใช้กับปลาช่อนปลาชะโดเราไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะได้ผลไหมหมุนแขน1รอบเก็บสายได้90เซนซึ่งค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวต่อไปมาสิ่งที่เหมือนละน้ำหนัก160กรัมเท่ากันนะฮะตัวนี้เป็นสปูนตื้นแต่น้ำหนักเท่ากับสตีลลิมิเต็ด2แขนรอก85มิลลิเมตรหรือ 8.5 เซนเท่ากับสตีลลิมิเต็ดจำนวนบอลเบริ่ง12บอลเบริ่งเท่ากันน้ำหนักเบรกอยู่ที่5กิโลกรัมเท่ากันมาด้วยเทคโนโลยีไฮเปอร์ไดรฟ์ซึ่งก็คือมีDual Supportมี Digi Gear มี Tough Cut UTD Ultimate Tournament Drag นะครับซึ่งทำให้เบรกทำงานได้เต็มที่ตั้งแต่เริ่มนะครับมี Air Brake Zero Adjust นะครับก็นั่นคือทั้งหมดนะครับบอดี้ตัวนี้ทำด้วยแมกนีเซียมอลลอยนะผมลืมบอกนั่นคือสิ่งที่มีมาในรอบตัวนี้มาพูดถึงว่าสาเหตุที่ได้รับรอบตัวนี้แล้วกันเพราะว่าผมส่งรูปรอบมาให้คุณชูดูนั่นเองนะครับคือเราส่งไปเพื่ออินฟอร์มเนาะอย่างที่คุณรู้กันนะครับเวลาเราซื้อลอกแฟนๆหรือผู้ไม่เข้าใจเราเขาก็มักจะด่าเราเนาะว่าซื้อมาเท่าไหร่ต้องมาโกหกราคากันอีกเนาะนั่นแหละผมส่งรูปไปให้เขาดูเพื่ออินฟอร์มเพื่อแบบแจ้งให้เขารู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะซื้อลอกตัวนี้นะแต่ด้วยจังหวะที่มันบังเอิญมากๆแล้วก็มันใกล้กับวันเกิดผมไงเพื่อนเขาก็มาจากญี่ปุ่นพอดีมาเยี่ยมพ่อตาแม่ยายที่ประเทศไทยก็ไปปรึกษากันแล้วก็ส่งรูปที่ผมให้ไปเขาก็เลยไปได้ตัวนี้มาให้ผมตื่นเต้นมากตอนที่เห็นครั้งแรกแล้วก็แบบเขายื่นออกมาผมว่าเฮ้ยแบบช็อกคือแบบเราความรู้สึกเหมือนกับผมไม่รู้ว่าผมจะบรรยายยังไงคือความรู้สึกเหมือนกับเวลาเราเขียนโปรแกรมหรือเราแก้โจทย์คณิตได้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งใช่เลยอะไรประมาณนั้นดีใจมากสาเหตุมันเริ่มมาตั้งแต่ผมชอบตกปลาช่อนใช่ไหมคือจริงๆไม่ใช่ชอบตกปลาช่อนหรอกแต่อยากตกได้เพราะมันเป็นปลาที่เราใฝ่ฝันมานานตั้งแต่เริ่มตกปลาแรกๆนะเราดูหนังสือเยอะกับปลาแล้วสมัยนั้นมันมีคนแบบตกปลาช่อนด้วยไอเหยื่อจิ้งจกหางสมัดหรือไปตกชะโดด้วยไอ้ป๊อกใช่ไหมเหยื่อป๊อกซึ่งคนคิดคนเหยื่อป๊อกก็เพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานนั่นแหละเราแบบจากตกได้เพราะว่าสมัยนั้นเราใช้แค่วิธีการปักเบ็ดเกี่ยวไส้เดือนแล้วก็ตอนเช้ามาเก็บปลามันก็ได้ปลาช่อนนะมันก็ได้บ้างปลาช่อนปลาตะเพียนทั่วไปไงเราแบบว่าเราอยากได้แบบความท้าทายมากขึ้นก็สมัยก่อนที่ภาคใต้อุปกรณ์เหยื่อปลอมตกเหยื่อปลอมค่อนข้างน้อยนะฮะมีอย่างมากก็เป็นพวกเบ็ด
ตกทะเลหรือเบ็ดตกน้ำจืดทั่วไปนะตอนนั้นก็ตอนมากรุงเทพก็เคยเชื่อมันตลอดว่าคนถ้าเรามากรุงเทพแล้วเราจะตกปลาไม่ได้เว้ยแต่เพิ่งมารู้ไม่นานวันนี้ว่าเฮ้ยแม่งนิยมตกปลาสติกันเยอะนะครับก็เดี๋ยวก็เลยกลับมาตกปลาเราตกปลาช่อนใช่ไหมแล้วปลาช่อนมันเป็นปลาที่ขี้ตกใจเราก็เลยไปหาข้อมูลว่าเฮ้ยการทำยังไงให้ปลาช่อนมันไม่ตกใจเวลาเราขว้างเหยื่อไปบ้างก็คือ1วิธีแรกก็คือใช้ตะกั่วที่เล็กกับ2ตีขึ้นฝั่งแต่ว่าตีขึ้นฝั่งมันไม่ได้ทุกที่ไงเราก็มองว่าเฮ้ยงั้นเราต้องเปลี่ยนมาตีตะกั่วที่เล็กลงก็เลยเล็งตัว Aldebaran BFS ไว้นะครับแล้วก็เจ้าตัวSteed Air จริงๆมัน Steed Air อย่างที่คลิปที่แล้วที่บอกว่า Steed Air แล้วก็อีกตัวนึงก็คือเจ้าตัวนี้ตัด Steed Air ทิ้งไปเพราะว่าเนื่องจาก Steed Air ออกมานานละตั้งแต่ปี 2020 แล้วก็เคยไปคุยกับบางอีกที่ Kingfisher เขาบอกว่าประมาณ4 ปีก็จะมีลอกตัวใหม่ออกผมเดาว่า Steed Air อาจจะออกตัวใหม่มาก็ได้ก็เลยไม่กล้าซื้อ Aldebaranก็จริงๆแอบเทใจไป Aldebaran BFS นะครับเพราะว่าดูช่อง Thai Angler บ่อยก็อยากจะใช้ด้วยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ส่งรูป BFS ตัวนั้นไปให้คุณชูไงเราส่งแต่เจ้าตัวนี้ไงก็กลายเป็นว่าต้องใช้ตัวนี้แทนนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ เหตุผลที่ได้เจ้าตัวนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยก็จะดีมากเลยนะครับขอบคุณมากแล้วก็ฝากคลิปไว้ด้วยครับเจอกันครับสวัสดีครับ